สวัสดีค่ะเพื่อนๆมาต่อกันที่ดอกบูหงา EP ที่2นะคะต่อจากคลิปที่แล้วหลังจากที่เราได้จบงานไว้ในแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็พอ2คอลักษณะนี้ใช่ไหมคะในแถวนี้เราจะเชื่อมงานเป็นวงกลมแล้วก็ถักวนไปรอบตัวไม่พลิกงานแล้วนะคะเราจะเชื่อมงานด้วยโซ่1แล้วให้เราพันเข็มนะคะหยิบฝั่งนี้ขึ้นมาหยิบส้นฝั่งนี้นะคะแล้วก็ปักเข้าไปตรงโซ่3ตรงนี้ค่ะพันเข็มนะคะแล้วก็ปัก1 2 3ปักไปประมาณโซ่ที่4นี่นะคะนี่ตรงนี้มันจะได้โซ่3เหมือนกันเลยนี่ดึงขึ้นมาแล้วก็ปลด2เราจะจบงานเหมือนลักษณะ F นะคะตรงนี้โซ่1แล้วเราจบงานลักษณะ F เพราะว่าแถวต่อไปเราจะถักวนรอบตัวอย่างที่บอกไม่พลิกงานแล้วนะคะเราจะขึ้นแถวใหม่ด้วยโซ่3 1 2 3โซ่3หลักแรกแทน F แล้วให้เรา F หรือพันเข็ม1ครั้งลงไปอีก2ครั้งนะคะรวมโซ่ก็เป็น F 3หลักค่ะแล้วเราจะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ปักลงไปในโซ่4 1 2 3 4ปัก X ลงไปในโซ่4ของแถวที่แล้วนะคะเราจะชอบปักงานลงในโซ่นะคะเพื่อที่จะล็อกลายไปในตัวแล้วงานของเราถึงซักกี่ครั้งก็ไม่ยืดไม่ย้วยนะคะจะอยู่ทรงตลอดไปอันนี้ก็คือ1เคล็ดลับนะคะถ้าตรงไหนเป็นโซ่ก็ให้ปักลงไปในโซ่ตรงไหนควรจะปักลงไปในห่วงก็ปักลงไปในห่วงให้เพื่อนๆปรับเอานะคะต่อไปก็จะถักโซ่7 1 2 3 4 5 6 7ในโซ่7ห่วงที่2นี่ให้พันเข็มเลยค่ะแล้วก็ปักลงไปในห่วงมันจะอยู่บนเม็ดข้าวโพดนี่นะคะตัวนี้ปัก F ลงไปลักษณะเดิมนี่3ครั้งหรือ3หลักครั้งที่1 F ครั้งที่2 F ครั้งที่3เราจะได้ F 3หลักอยู่บนเม็ดข้าวโพดนี่นะคะแล้วก็ถักโซ่7 2หลักเหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7ห่วงที่1ปักลงไปในโซ่4เหมือนฝั่งนี้1 2 3 4ปักลงไปค่ะแล้วก็โซ่7ครั้งที่2 1 2 3 4 5 6 7ครั้งที่2นี่พันเข็มแล้วก็ทำ F 3หลักแบบนี้นะคะลงไปในนี้หลักที่1หลักที่2หลักที่3ได้โซ่7 2ห่วงแล้วก็สลับมาทำเหมือนเดิมค่ะ1 2 3 4 5 6 7โซ่7ห่วงที่1ลงไปในโซ่4ของแถวที่แล้ว X ค่ะโซ่7ห่วงที่2ห่วงที่2นี่พันเข็มแล้วก็มาปักลงไปในห่วงถัดไป F 3หลักค่ะครั้งที่2นี่ทำ F 3หลักเลยนะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะมันจะมีอยู่บนนี้อยู่บนเม็ดข้าวโพดเนี่ย F 3หลักแล้วก็เป็น2ห่วงด้วยโซ่7แล้วก็มาสลับมาทำลงตรงกลางระหว่างเม็ดนี้กับเม็ดนี้นะคะเห็นไหมคะอยู่บนอยู่กลางแล้วก็มาอยู่บนเม็ดข้าวโพดนี่ค่ะงานมันจะวนแบบนี้นะคะในแถวนี้อันนี้ก็จะสลับมาทำกึ่งกลางระหว่างลายนี้กับลายนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 7นี่ค่ะก็จะลงในระหว่างกลางนะคะอันนี้ห่วงที่1 3 4 5 6 7ห่วงที่2นี่พันเข็มแล้วก็ลงไประหว่างลายเลยค่ะเห็นไหมคะอยู่บนเม็ดข้าวโพดแล้วก็มาอยู่กึ่งกลางระหว่างลายนี้กับลายนี้ค่ะต่อไปก็โซ่7ครั้งที่1ครั้งที่2ก็จะมาปัก F 3หลักอยู่บนเม็ดข้าวโพดนะคะให้เพื่อนๆทำวนรอบเลยนะคะเดี๋ยวเรามาจบแถวค่ะเราถักวนรอบจนมาสุดแถวเราได้โซ่7 x 1ห่วงพอห่วงที่2นี้เราจะจบแถวพอดีเลยค่ะ1 2 3 4 5 6เราจะใช้โซ่6ในการจบแถวนะคะแล้วก็พันเข็มปักลงไปตรงโซ่3ตรงจุดจบแถวดึงขึ้นมาค่ะสั้นๆนะเป็น3ห่วงเราดึงผ่านหมดเลยตรงนี้จะแทนโซ่1บวกโซ่6ก็จะเป็นเทียบเท่าโซ่7เหมือนที่ผ่านมานะคะ
ถ้าใครตามคลิปเราให้ระวังจุดจบแถวแล้วก็จุดเริ่มแถวนะคะ ในแถวต่อไปเราจะขึ้นตรงนี้ด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปในนี้1ครั้งแล้วก็ F ปักลงไปบนนี้ค่ะ1ครั้งเป็นรวมโซ่ก็จะเป็น F 3หลักนะคะเราจะขั้นงานด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วให้ F ลงบนหลักสุดท้ายของ F แถวที่แล้ว1หลักแล้วก็ F ลงในโซ่2ครั้ง1 2เราจะถัก3หลักแบบนี้นะคะเราจะเริ่มลงลายเสื้อแล้วนะคะขั้นงานตรงนี้ด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ให้ F นะคะลงในโซ่2ครั้งหรือ2หลักพอหลักที่3ให้ปักลงบนหลักแรกของแถวที่แล้วงานเรามันก็จะล็อกลายค่ะตรงนี้จะได้ไม่เลื่อนนะลักษณะนี้นะขั้นงานด้วยโซ่7หมดเลยแล้วก็ทำเหมือนลักษณะนี้นะคะก็คือ F ตัวแรกลงบน F ตัวสุดท้ายของแถวที่แล้วแล้วก็ F ลงไปในโซ่ฝั่งนี้อีก2หลักนี่ค่ะลายเราก็จะขึ้นตรงนี้นะนี่ตรงนี้ก็จะเป็นลายสว่างอีก1ครั้งค่ะขั้นด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ F ลงในนี้2หลักหลักที่1หลักที่2พอหลักที่3ปักลงบนนี้ค่ะบน F หลักแรกของแถวที่แล้วคันงานด้วยโซ่7 3 4 5 6 7ฝั่งนี้ก็ F ลงบน F หลักสุดท้ายของแถวที่แล้วแล้วก็ F ลงในโซ่2ครั้งนี่นะคะมันจะเหลือ F แถวที่แล้วหลักตรงกลางตรงนี้เอาไว้ถักโซ่7ด้านบนตรงนี้นะคะทีนี้เราก็ถักแบบนี้วนไปรอบค่ะโซ่7นะคะลงลายสว่างแล้วก็ถักลักษณะนี้นะคะอยู่บนนี้ถักวนรอบจนสุดแถวตัวมาร์กเราก็เลื่อนขึ้นมาได้เลยเราเริ่มงานตรงนี้นะถักเวียนรอบค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงจุดจบแถวเราถักมาจนสุดแถวเราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่6 1 2 3 4 5 6เสร็จแล้วให้พันเข็มค่ะจบเหมือนแถวที่แล้วเลยนะปักลงบนโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงขึ้นมาสั้นๆเหลือ3ห่วงปลดดึงผ่านหมดเลยจบเหมือนทีค่ะเดี๋ยวเราวางงานไว้แค่นี้ก่อนนะคะเราจะกางงานให้ดูกางงานให้ดูให้เพื่อนๆนับค่ะไอ้ตรงห่วงตรงนี้ค่ะตรงห่วงตรงนี้ตรงลายนะคะมันจะมี32ลาย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32มันจะได้32ลายนะคะแล้วเรามาต่อค่ะขึ้นงานแถวต่อไปเราจะขึ้นเหมือนแถวเมื่อกี้เลยนะคะคือโซ่3แทน F หลักแรกแล้วก็ F ลงไปในนี้1ครั้งเป็น F หลักที่2 F หลักที่3ลงบนโซ่ของแถวที่แล้วเราจะได้ F 3หลักรวมโซ่แบบนี้นะคะเสร็จแล้วในนี้เราจะเดินโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วให้ X ลงในโซ่7ฝั่งนี้โซ่6 3 4 5 6แล้วก็ให้ทำเหมือนแถวที่แล้วเลยนะคะปัก F ลงบน F ตัวสุดท้ายของแถวที่แล้ว1หลักแล้วก็อีก2หลักลงในโซ่เป็น F 3หลักในลายจะเป็นลักษณะนี้นะคะตรงนี้มันจะเยื้องออกไปนี่ค่ะก่อนจะไปลายถัดไปเราจะขั้นงานด้วยโซ่3 1 2 3แล้วก็ให้ทำลักษณะเดิมเพียงแต่ย้อนมาฝั่งนี้ก็คือ F ลงไปในนี้2ครั้งครั้งที่1ครั้งที่2พอครั้งที่3ก็ปักลงบน F ตัวแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะตรงนี้จะเป็นลักษณะนี้แล้วก็เริ่มถักขั้นด้วยโซ่6 x ลงในโซ่7เหมือนกันนะคะ1 2 3 4 5 6
x ลงไปในโซ่7แล้วก็โซ่6แล้วก็ปัก f ลงในหลักสุดท้ายของแถวที่แล้วแล้วก็ f อีก2หลักลงในโซ่นี่นะคะเราได้1ลาย2ลายเราได้2ช่วงลายเลยนะคะระหว่างนี้เราจะขั้นงานด้วยโซ่3ก่อนจะไปช่วงลายถัดไปเราก็ขั้นโซ่3แล้วก็ทำย้อนสอนมาฝั่งนี้ก็คือ f 2หลักลงในโซ่ค่อยๆดูนะคะลายเหมือนจะงงแต่ไม่งงค่ะนี่ขั้นงานเสร็จแล้วก็เริ่มถักลายเหมือนเดิมด้วยโซ่ 6x ลงในโซ่7 1 2 3 4 5 6ในลายเราจะเดินโซ่6นะคะแล้วก็มาปักลงฝั่งนี้ f ตัวสุดท้ายแล้วก็ลงในโซ่อีก2หลักขั้นงานด้วยโซ่3แล้วก็ถักย้อนสอน f ลงไปในนี้2ครั้งครั้งที่3ปัก f ตัวแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะลายเราก็จะเริ่มชัดแล้วเพียงแค่ตอนแรกๆมันจะดูงงค่ะ1ลาย2ลาย3ลายขั้นด้วยโซ่3ตรงนี้นะคะถักเหมือนกันวนไปจนสุดแถวเราถักจนมาสุดแถวเราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่3แล้วก็ปักเข็มไปที่โซ่3ตรงจุดเริ่มงานดึงผ่านในแถวนี้เราจบแบบนี้นะคะแถวต่อไปเราจะถักด้วยโซ่3แทน f หลักแรกเดี๋ยวเราจะวนมาจบแถวด้วย f อีก3หลักตรงนี้นะคะในนี้เราจะเดินโซ่6เอามือจับไว้ตรงโซ่3ค่ะ1 2 3 4 5 6ทั้งหมดเป็นโซ่9นะคะเสร็จแล้วให้ x ลงข้างๆ x ของแถวที่แล้วเห็นไหมคะลงข้างๆนี้ x ตัวที่2ลงบน x ตัวที่3ก็ลงเน็บข้างๆเหมือนตัวแรกเราจะได้ x 3ตัวแบบนี้นะเสร็จแล้วก็โซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ให้พันเข็มหรือ f นะคะลงบน f ตัวสุดท้ายของแถวที่แล้วก็ลงในนี้หรือในโซ่3นี้อีก2หลัก1 2หลักที่3ก็จะลงบน f ตัวแรกของฝั่งนี้ในนี้เราจะได้ f 4ตัวนะคะในแถวนี้เดี๋ยวเราวนมาปิด f ตรงนี้ค่ะมาร์กเราก็เลื่อนขึ้นมาติดไว้ตรงนี้นะคะนี่อีก1ครั้งค่ะโซ่6 1 2 3 4 5 6 x ตัวแรกเหน็บลงข้างๆฝั่งนี้ x ตัวที่2ลงบน x ของแถวที่แล้ว x ตัวที่3เหน็บลงข้างๆฝั่งนี้แล้วก็เดินโซ่6 4 5 6 f ปักลงบนตัวสุดท้ายตัวแรกตัวที่2ตัวที่3ลงในโซ่ตัวที่4ลงบน f ตัวแรกฝั่งนี้นี่นะคะเราจะได้ลักษณะนี้ในแถวนี้ค่ะถักเวียนรอบจนจบแถวเดี๋ยวเรามาจบแถวนี้ให้ดูค่ะเราถักยาวมาจนสุดแถวนะคะเราจะจบงานตรงนี้อันนี้โซ่6แล้วใช่ไหมเราก็ไปปักลงบน f ตัวสุดท้ายเหมือนเดิมค่ะลงไปแล้วก็ f อีก2ครั้งลงไปในโซ่เสร็จแล้วเราก็ไปซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็จะเหลือโซ่6นะคะดึงผ่านเลยนี่ค่ะเราก็จบเหมือนทุกตัวที่ผ่านมานะคะแถวต่อไปค่ะเราก็จะขึ้นเหมือนแถวนี้เลยก็คือโซ่3แทน f หลักที่1ตอนจบแถวเราก็จะวนมาปิด f ที่เหลือนะคะมือจับไว้ค่ะแล้วก็ถักต่ออีก6โซ่1 2 3 4 5 6ในแถวนี้ก็จะเป็นโซ่9นะคะตอนขึ้นต้น x ตัวแรกปักลงไปเหน็บข้างๆนี้นะคะ x ตัวที่2ลงบน x ถัดไปตัวที่3ก็ลงหลักถัดไปตัวที่4ก็ลงหลักถัดไปตัวที่5เหน็บลงข้างๆนี้นะคะในแถวนี้เราจะได้ x 5ตัวขั้นด้วยโซ่6เหมือนเดิม
แล้วเราก็ถัก F ลงบน F ทุกตัวเฉพาะช่วงลายแรกนะคะที่มีแถวนี้เพิ่มขึ้นมาแถวต่อไปเราก็จะปรับโซ่อีกค่ะนี่นะคะตรงนี้จะเป็นแบบนี้ลงในลายถัดไปก็โซ่6 1 2 3 4 5 6 x ตัวที่1ลงฝั่งนี้แล้วก็ x ตัวที่2ลงถัดไป x ตัวที่3ถัดไป x ตัวที่4ลงถัดไป x ตัวที่5เหน็บลงสุดท้ายตรงนี้โซ่6 4 5 6แล้วก็ให้ถัก F ลงบน F ทุกหลักให้ถักแบบนี้วนรอบจนสุดแถวค่ะถักไปค่ะจนสุดแถวเลยเราถักจนมาสุดแถวเราก็มาปัก F ลง3หลักที่เหลือ1 2 3ปิดงานก็ไปซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงนี้ก็จะเหลือโซ่6ดึงผ่านจบแถวนะคะแถวต่อไปเราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1ทีนี้ F อีก2ครั้งลงในโซ่นะคะ1 2ทีนี้งานเรามันก็จะเริ่มปิดลงตรงหัวสามเหลี่ยมฝั่งนู้นแล้วนะคะเห็นไหมสามเหลี่ยมป้านออกทีนี้มันก็จะเริ่มหุบในนี้ก็โซ่6เหมือนเดิม1 2 3 4 5 6เราข้าม x หลักแรกเราปัก x 1 2 3หลักนะคะข้ามหลักแรกปักลงไปหลักที่1หลักที่2หลักที่3ในนี้จะเหลือ x 3หลักโซ่6แล้วก็ถักลักษณะนี้นะคะก็คือเริ่มปิดฝั่งนี้เข้ามาก็คือ F 2ครั้งลงในโซ่1 2ครั้งที่3ปักลงบนหลักแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะมันจะเริ่มหุบเข้าละต่อไปเราจะถักฐานลายสำหรับมันจะขึ้นสับหว่างนะคะทำลักษณะนี้ก็คือโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ให้ถักแบบนี้ค่ะลงฝั่งนี้เลย F ลงหลักสุดท้าย1ตัวแล้วก็ให้ F อีก2ครั้งลงในโซ่ในตัวนี้ก็โซ่6ข้าม x หลักแรกปัก x ลงหลักถัดไปครั้งที่2ครั้งที่3 x 3ตัว1 2 3 4 5 6เราจะทำให้ดูอีก1ครั้งนะคะสำหรับลายใหม่จะขึ้นสับหว่างแบบนี้ค่ะ F 2หลักลงในโซ่หลักที่3ลงตัวแรกขั้นงานลายใหม่ด้วยโซ่7แบบนี้เลย1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ F ลงหลักสุดท้ายของฝั่งนี้อีก2ตัวลงในโซ่นี้นะคะในนี้ก็โซ่6นี่ลายใหม่ก็จะขึ้นสับหว่างนะคะลายตรงนี้ก็จะเริ่มหุบเข้าแล้วหุบเข้าปิดช่องตรงนี้ค่ะถักไปแบบนี้วนรอบจนจบแถวเราถักมาจนสุดแถวเราจบงานแถวนี้ด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7เสร็จแล้วให้ซีดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มงานจบแถวนี้ค่ะในแถวต่อไปให้เราเลื่อนเข็มมาจนถึงหลักนี้นะคะหลักสุดท้ายตรงนี้ดึงผ่านค่ะเลื่อนเข็มเข้ามาเราจะขึ้นงานแถวนี้ด้วยโซ่3แทน F หลักที่1และให้ F อีก2หลักลงไปในโซ่1 2ในแถวนี้เราจะเริ่มงานตรงนี้นะคะเลื่อนตัวมาร์คขึ้นมานี่ค่ะให้เราถักโซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วให้ปักเข็มลงไปใน x ตัวที่
ตรงนี้ก็จะเหลือ1 ห่วงซ้ายขวา เราจะปักลงไป x ตรงกลาง ขึ้นฝั่งนี้ก็โซ่6 1 2 3 4 5 6แล้วก็ถัก f 2 หลักลงในห่วงโซ่ f ตัวที่3ปักลงบน f ตัวแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะในแถวนี้เราจะเหลือ x 1 ห่วงแบบนี้ให้ได้ลักษณะนี้นะคะลายต่อไปเราก็จะถักโซ่6แล้วก็ถัก x ลงไปในนี้นะคะ1 2 3 4 5 6 x ลงไปในโซ่7 1 2 3 4 5 6แล้วก็ปักลงไปใน f ตัวสุดท้ายลงไปในโซ่อีก2 ครั้งให้เพื่อนๆสังเกตนะคะตรงนี้มันจะเริ่มบานออกแล้วดอกที่ว่าเรากำลังถักอยู่เนี่ยมันจะเริ่มหุบเข้าหรือกำลังจะปิดลายอันนี้ก็จะเริ่มบานออกมันจะสลับกันค่ะโซ่6 x ลงไปในหลักกลางโซ่6 f 2 หลักลงไปในห่วงโซ่หลักที่3ปักลงบน f ตัวแรกนี่นะคะมันจะเริ่มปิดเสร็จแล้วก็ให้เริ่ม copy เมื่อกี้นี่ค่ะก็คือโซ่6แล้วก็ x ลงไปในนี้นะคะให้ถักเหมือนเดิมแบบนี้วนรอบจนจบแถวเราจบแถวนี้ด้วยโซ่6แล้วก็ให้ C ดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงผ่านค่ะในแถวถัดไปเราจะเลื่อนเข็มมาเหมือนเมื่อกี้นี่นะคะถึงหลักนี้เลยปักลงไปดึงผ่านเราจะขึ้นงานแถวนี้ด้วยโซ่3แทน f หลักแรก f 2 หลักลงในโซ่ครั้งที่1ครั้งที่2เสร็จแล้วเราจะถักโซ่3เราจะเริ่มปิดลายนี้แล้วนะคะโซ่3เสร็จแล้วให้ f 2 หลักลงในโซ่ฝั่งนี้หลักที่3ให้ปักลงหลักแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะเราเริ่มปิดหัวมันแล้วงานเราก็เลื่อนมาร์คขึ้นมาเริ่มตรงนี้นะสำหรับลายต่อไปก็โซ่6 1 2 3 4 5 6จำได้ไหมคะ x 3 x หลักที่1เหน็บลงตรงนี้หลักที่2เหน็บลงตรงกลางหลักที่3เหน็บลงฝั่งนี้จะได้ x 3 หลักนะคะสำหรับแถวนี้1 2 3 4 5 6เดินโซ่6ค่ะอันนี้มันจะเริ่มปิดดอกนี้ที่ขึ้นใหม่ก็จะเริ่มบานออกฉะนั้นเราจะข้าม2 หลักนี้ค่ะเราจะปักหลักนี้เพื่อจะปิดดอกนี้นะหลักที่1แล้วก็หลักที่2หลักที่3ลงในโซ่เริ่มปิดก็โซ่3ข้ามมา f ฝั่งนี้2 หลักลงในโซ่หลักที่3ลงในหลักแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะเราจะเริ่มปิดแล้วต่อไปก็จะถักโซ่6 x 3 ตัวลงในนี้เราทำให้ดู1 ครั้งโซ่6 x หลักที่1เหน็บลงฝั่งนี้หลักที่2ลงตรงกลางหลักที่3เหน็บลงฝั่งนี้1 2 3 4 5 6เว้น2 หลักปัก f ลงหลักสุดท้ายตรงนี้ f 2 หลักลงในโซ่ปิดด้วยโซ่3แล้วก็ f 2 หลักลงฝั่งนี้หลักที่3ลงบน f หลักแรกของแถวที่แล้วนี่นะคะก็ทำสลับกันไปวนรอบจนจบแถวเราจบแถวด้วยโซ่6เสร็จแล้วก็ C ดึงผ่านกับโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นจบแถวค่ะในแถวต่อไปเราจะทำการปิดหัวตรงนี้นะคะเลื่อนเข็มมาตรง F ตัวสุดท้ายตรงนี้
เลื่อนเข็มดึงผ่าน เราจะขึ้นงานตรงนี้นะคะ แถวนี้เราจะขึ้นงานด้วยโซ่3แทน F หลักที่1 F ลงไปในนี้2ครั้ง F อีก1ตัวลงบนนี้นะคะ ลงบน F ตัวแรกของแถวที่แล้วนี่ค่ะรวมโซ่ก็จะเป็น F 4หลักนะคะในแถวนี้เพื่อปิดหัวลายตรงนี้ค่ะทีนี้ตั้งแต่แถวนี้นะคะตรงจุดที่ปิดหัวให้เพื่อนๆจำง่ายๆหรือตรงที่ว่าปานออกมาหรือตรงปิดหัวนั่นเองกะประมาณว่าลายช่วงนี้นะคะแต่แถวแรกเราใช้โซ่6ใช่ไหมคะตั้งแต่แถวนี้ต่อไปเราจะใช้โซ่7ค่ะเพราะว่าตรงนี้มันกว้าง1 2 3 4 5 6 7โดยเฉพาะแถวนี้นะคะโซ่7แล้วก็แถวขึ้นต้นแค่นั้นเองเสร็จแล้วให้ปัก x เหน็บลงในโซ่นี้นะคะซอกตรงนี้ครั้งที่1 f ครั้งที่2ลงบน x ตัวแรกของแถวที่แล้ว x ครั้งที่3ถัดไป x ครั้งที่4ถัดไป x ตัวที่5ลงเหน็บกับฝั่งนี้นะคะจะได้ x 5ตัวเดินด้วยโซ่7นะคะแถวนี้ไอ้ตรงแถวปิดหัวเนี่ยจำง่ายๆเลยทีนี้เราก็เดินเหมือนเดิมด้วยโซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถักปิดหัวแบบนี้ด้วย F 4หลักโดยหลักแรกปักลงบนตัวสุดท้ายของแถวที่แล้วตัวที่2ที่3ลงในโซ่ตัวที่4ลงบน F ตัวแรกฝั่งนี้นี่นะคะปิดหัวจำง่ายๆต้องใช้โซ่7 1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถัก x 5ตัว x ตัวแรกเหน็บลงในโซ่ x ตัวที่2ถัดไป x ตัวที่3ถัดไปตัวที่4ถัดไปตัวที่5เหน็บลงในนี้นะคะให้เช็คงานนะคะเราจะได้ x 5ตัวโซ่7แล้วก็ถักเหมือนเดิมด้วย F 4ตัวนะคะลักษณะปิดหัวแบบนี้ให้ถักวนรอบจนจบแถวเราถักมาจนสุดแถวนะคะเราจะจบงานแถวนี้ด้วยโซ่6ค่ะ1 2 3 4 5 6แล้วก็พันเข็มนะคะปักลงไปบนโซ่3ตรงจุดเริ่มต้นดึงขึ้นมาสั้นๆแล้วก็ปลดดึงผ่าน3เส้นนี้เลยค่ะตรงนี้จะแทนโซ่1บวกโซ่6ก็เป็นโซ่7นะคะลักษณะจบแถวก็จะเหมือนช่วงนี้เพราะว่าต่อไปงานเราจะเริ่มขึ้นเฉียงไปแบบนี้นะคะหรือปิดหัวของลายนี้นั่นเองค่ะเราจะขอค้างงานไว้แค่นี้ก่อนนะคะนี่นะคะวางงานให้ดูมันย้วยแบบนี้ไม่เป็นไรนะคะเดี๋ยวเวลาก่อนเข้าลำตัวเราต้องเอาไปรีดอยู่แล้วค่ะนี่ลายมันก็จะเริ่มเด่นชัดแล้วนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะนี่เราได้1ลายเต็มเดี๋ยวคลิปหน้านะคะเราจะมาต่อช่วงลายที่2คือเริ่มต้นจากจุดที่เราจบแถวนี่แหละค่ะงานของเรามันจะเป็นอย่างนี้ค่ะซิกแซกอย่างนี้นะคะตรงรอยต่อมันจะซ่อนไปในตัวเลยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะคะถ้าได้ความรู้จากคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆคนอื่นได้ดูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ